Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang pinakakahuli-hulihang episode na ating masasaksihan. Ito po ang We Are series. Dito lang yan sa ating pagtutok. Dito lang yan sa NS Premiere Reaction. And kung maalala nga natin nung previous episode, di ba parang may mga katagang sinabi, di ba, na thank you for being born so I could love you. O di ba? Tare ang sweet, oh. Kasi yung itsura ni Nate Beater. Charot lang. Pero yun nga, no, ito nga, nagkaroon ulit ng Krasong Festival. Pero ang hinihintay lang natin, o ang pinaka-aabangan natin dito, paano matatapos ang isang magandang kwento? Tara na, simulan na natin ang ating pagra-react. Ito po, ang episode number 16 in 3, 2, and 1, let's ตัว play. ละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เฮ้ยดูไอ้หมอกระโดดนั่นตัวอะไรอ่ะ มัวแต่มองเนี่ย ระวังหมาเข้าไปแดกนะจ๊ะ เชนกอดกูหน่อยดิคิวบ่อยๆนะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะไอ้หมาภูมิ ขอบคุณมากนะทุกคน ขอบคุณที่เกิดมาให้กูรักนะ ขอให้ความรักของเราสองคนเนี่ย ยาวยิ่งกว่าแม่น้ำไปเลย ขอให้ชีวิตเราหลังจากเนี้ยมีความสนุกจนเรียนไม่ได้ โอ้โหไอ้เต้ยมึงนี่เก่งเนาะตั้งนานแล้วยังขาวเหมือนเดิมเลยกูล่างก่อนไงอ๋อล่าง จากในรูปเนี่ย ถ้ามึงจะหาพื้นที่ของรูปทรงกระบอกเนี่ย มึงต้องเอา x กำลังสองไปบวกกับ 4y กำลังสอง เข้าใจไหมเนี่ย พยายามอยู่ มองตามอย่างนี้นะ Ih! Yung dalawang to mga pakulo. Mga pakulo nitong magjowang to talaga. Oh. Kainis. ตามก่อน เอ้ยยืน บอกเสร็จแล้วเว้ย Lipad na lipad yung papel. ปลดปล่อยอารมณ์นี่ไหนๆก็สอบเสร็จละหาที่ไปเที่ยวนี่หว่า เที่ยวไหนดีอะในประเทศหรือต่างประเทศดิ ดาวอังคารปะ ไปหาพ่อมึงเหรอดาวอังคาร Ikaw na lang. ไปเชียงใหม่อะ Ikaw na lang, Mick. ดูท่าน่าจะติดใจเชียงใหม่ซะแหละมึงเพิ่งกลับมาไม่ใช่ไง ไปอีกได้ปะวะ ตะพีมามึงอยากไปไหน ได้หมดอะเราแต่เพื่อนเลยแล้วมึงอะ มึงไปไหนกูไปที่นั่นแหละ Harot nyo talaga. โอ้พี่ภูมิช่วงเนี้ยน้ำตาลมันแพงนะ ลดความหวานลงกันหน่อยก็ได้ สงสารคนที่มีคู่อย่างผมบ้าง เหรอ มันย้ เอางี้พวกเราไม่เคยไป Left ทะ out เล talaga siya. งั้นไปทะเลปะมึงว่าไง กูเห็นด้วย ไปกระบี่ดีกว่าที่พักดีด้วย ไอ้รีสอร์ทพ่อมึงปะใช่ปะ ใช่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปกระบี่กันตกลงตามนี้นะโอเค O, ito na. Magka-krabi sila ha. Krabi. Hindi Krabby Patty ha.
Oo, yung hotel nung tatay ni ano, yung tatay ni Q. Ano na lang to kasi 'di ba? Parang ano na lang talaga to, parang happy ending na to eh. Oo, parang happy ending na lang siya talaga sa interpretation ko eh. Kaya yun lang. Oo, pero pero ang tanong kaya 'di ba, parang sa TikTok kasi before ko to i-record, nakikita ko marami nagshi-ship kay ano, kay Mick at saka kay Matt 'di ba? So, ano kaya magiging ending din nung dalawa? At saka si Beer. 'Di ba si Beer na kawawa ata sa dulo? Hindi, siya yung tinitingnan ko mukhang kawawa eh. Mag-isa sa life. How would it be, 'di ba? So, yes. Yes. Let's continue. Continue. Ito na. Ilarga na natin ang mga kaganapan sa episode na ito. The Chelsea. Oh, ang ganda. โอ้นี่ของครอบครัวพี่คิวเหรอเนี่ยเต้ยตกถังข้าวสารแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ลูกเจ้าของร้านทองอย่างมึงเนี่ยไม่น่าพูดคำนี้นะ น้องคิว สวัสดีครับพี่ฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆผมครับ น้องคิวกับเพื่อนๆเดินทางกันมาเหนื่อยๆ จะขึ้นไปพักกันเลยไหมคะ ได้ครับ อันนี้ ขอบคุ ชี ณ กา ครับ ค่ะ อ๋อ ส่วนเรื่องอาหารเย็น จะลงมาทานที่ห้องอาหารหรือว่าจะให้ไปเสิร์ฟบนห้องก็ได้นะคะ มีอะไรเรียกใช้พี่ฝนได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง24/7 Yes. 24/7 talaga ha. 7. ขอบคุณครับเกรงใจ ขอบคุณ เกรง นะ ใจ คะ ถือว่าอันนี้ของเรา อันนี้ของมึง ของมึง ครับผม ของมึง โอ้เป็นห้อง Parang แยกเลยเหรอวะ kung si Sammy yun, กันในบ้านเลย wait lang, nako-confuse ako. Si Sammy talaga yun? Deep inside, nako-confuse ako. Oo. Kung si Sammy yun, the first time ko siya makikita talaga, no? Sa series. Oo. ไม่ต้องนอน Sa mga series ng GMM. ได้เต้ย ไป โอ้โหนำเลยอ่ะ ดูบ้านกูกับโรงแรมมันด้วย โอ้โห เอาไซส์อะไรมาเทียบกัน เตียงมันไซส์ไม่ได้นี่หว่า โอ้โห Ay, in fairness, ang ganda ng room. Ayun. Sinisimulan mo na agad ah. นุ่มจริงด้วยไอ้ภูมิไอ้ภูมิยืนโอ้โห Bi ang aga ha. เดี๋ยวคิวนะพูดแล้วนะทำไมมึงจะทำอะไรไม่กลัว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  เฮ้ย ไม่กลัวไม่กลัว Mahuhubuan pa ata. Ay, hindi naman.โห สวยมากเลยอะพี่คิว Oho. เพื่อนๆคนอื่นอ่ะ ไม่มีใครนอนชั้นเดียวกับเราเลยเหรอ ห้องเนี้ยเป็นห้องกู ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาพัก ก็อยากมีบ้าง In จัง fairness sa room niya ha. Eh kasi nga, di ba, pamilya niya yung may-ari. Tatay niya in มีห้องกับ particular. มีแฟนเป็นเจ้าของห้องเนี่ย Diba? ลูกค้าทวันปะ จริงด้วย ไหนมอบดีดิ ชื่นใจ Happy ba yarn?
เฮ้ย Lo, sino yun? Sino yun? โดนเป็นมีเนี่ยไม่ยงกันอีกเลยมาแล้วมึงแมน Parang bata talaga. Sino yun nakaputing yun? อย่าโยนนะ ไม่ต้องมีอะไรมาพาหรือมาตาม Kasi ano, ทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมายถึงแม้จะพบกำแพงปัญหาอีกมากมายไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกัน ano nagawa? Si Chain pala, sorry. มาถ่ายรูปกันด้วย Ito yung ano eh. Ito yung boy selfie sa grupo talaga eh. Oo. Ito si boy selfie sa grupo talaga. Oo. ดีจังที่มีแฟนรวย ต่อไปนี้นะ เต้ยจะไม่ทำอะไรแล้วเต้ยจะเกาะพี่คิวกินอย่างเดียวเลย โอ้ยแกล้งเต้ยทำไมเนี่ยมึงชอบเพอเจอร์อ่ะเจอพี่คิวนี่ไม่โรแมนติกเลยคือโอ้โหจ๋านี่ ดูอย่างคู่อื่นเขาสิ น่ารักกันจะตาย คู่ของไทเทเนียฟ้างอย่างเงี้ยทำไมหรือมึงจะให้กูเป็นแบบไอ้แทนเหรอนั่นจ๋าเนี่ยอย่าแกล้งเต้ย Eh, alam naman nating si Tan yung pinaka-clingy. เราไม่รู้รอบที่แล้วไม่ใช่แต่โอ้ยรอบที่แล้วก็คิวของเต้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เอา ความจริงนะครับพี่คิวจะเป็นแบบไหนอ่ะเต้ยก็ชอบหมดแหละ Ngayon, hindi ko yun ah. Tapos ang usapan, hindi ko yun. Oo na lang, sige. ขอบคุณมากเลยนี่พี่คิวแกล้งอะไรเต้ยอีกมั้ยเนี่ย ไม่ได้แกล้งกูพูดจริง ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำปั่นในตอนนั้นหรือเป็นเต้ยที่อยู่กับกูตอนเนี้ย มันดีมากๆเลยมึง กูดีใจมากที่มีมึงอยู่ข้างกู เต้ยก็ดีใจมากเหมือนกัน ที่พี่คิวไม่หายไปไหนแล้วอ่ะ Kasi pag nawala pa yan, iba ng usapan yan. Di ba? กูไม่หนีไปไหนแล้ว สัญญา Mhm. นี่ไม่ได้จะบอกรักเธอใช่ไหมไม่ได้คิดถึงสนสายตา O, unang kiss nila yan ah. Unang kiss nila yan dito sa episode na to ha, dito sa finale ah. Dapat pala bagay ganito, may kiss counter tayo every series ano. Oh. Kaya lang hindi natin, baka makalimutan natin yung bilang. So wag na. จะจบปี 4 แล้วอะกูไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาเที่ยวแบบนี้กันอีกครั้ง หอมก็บ่อยแล้ว ไม่เบื่อแล้วไง ขอบคุณนะที่เข้ามาเป็นเรื่องดีในชีวิตกูอะ And that ends the beginning
beginning part number 1, yung itong naging ending, no? Itong finale natin. Kasi sa totoo lang guys, na talaga to more of a bonding, more of basta mas marami tayong makikitang sequence siguro. Kasi yun yung na-visualize ko lang na mas marami yung sequence na magkakaroon na lang sila ng bonding, 'di ba? And knowing the worth of friendship, 'di ba? Kahit may magjowa, 'di ba? O kahit meron kayong kasama sa mga trip na may mga magjowa or something like that, doon na lang talaga natin nakikita yung na alam mo yon, doon na lang natin nakikita yung worth talaga ng friendship talaga, 'di ba, sa mga magkakaibigan na yan. So by the way, Highway, pagpatuloy na natin kaagad-agad sa part number 2. Actually, I want to tell you this, yung mga isusulat ko po sa index card was not na lang to parang wala na rin lang Yan, nakikita niyo naman wala naman nakalagay talaga, konti lang. 'Di ba? So anything that goes with this episode goes with the episode. So let's go with the flow of the story in 3, 2, and 1. Let's play. Here we go.ไปกันเถิดที่รัก เฮ้ยพวกมึงข้างหน้า2 คนน่ะอย่าเมาเรือนะจ๊ะใครเมาเรือกูถ่ายคลิปไว้นะเว้ยพวกมึงก็เหมือนกันเร็วใครเมาเรืออ้วกกูถ่ายคลิปไปหมดเลยนะเว้ยมึงลงไปก่อนนะ Oh, grabe. Si Boy selfie na si Boy pa. Si Boy video pa. Unless merong magsisik talaga dyan, ha? Oo. In fairness, no? Anything that that is protected by the nature talaga, makikita natin yung ganda 'di ba? Nako, alam na. May nag-throw up. Pakibidyohan nga si Pakibidyohan nga si 3, 2, 1 Atare, Titanic? Ang nakakaawa naman nakakaawa naman si Tan, ดีครับ ขอน้ำส้มแก้วหนึ่งครับมึงเอาอะไรเนี่ย ลองดูก่อนนะ ทำก้าวให้มันกันวะเอาดิเป็นไงชอบก้าวไหมมีละเฮ้ยโหเท่เลยGrabe. จัดเฮ้ยหายใจแรงดิสายแตกเลยแทนมึงไหวไหม Okay na si Tan. ไอ้เทมมึงรู้จักกูน้อยเกินไปละกูยังไหวกูยังโอเค Para siyang lasing. แต่ว่ากูขอนอนต่ออีกสักแป๊บนึงจับให้เฮ้ยแต่ว่าเล่นมีพี่รักเขาก็หายดีแล้ว Oo na นอน lang. พักตรงนี้เงียบเลยรักพี่รักเป็นห่วงเขาหรออุ้ยน่ารักก็เขินจะตายยังไม่เจียมตัวอีกนะมึงโอ้โหใครมันจะเป็นเหมือนคุณมึงครับจะตายแล้วเนี่ยนู่นเขายังไม่รู้เลยว่ามึงชอบเขาไอ้แทน Wow! กูชอบเพนกวินกระบี่มีปะกระบี่ไม่มีหรอกเพนกวินมีฉลามกับโลมาไม่ได้ไอ้ปลาในบ้านไอ้เคนมันชอบทะเลมากเลยนะมึงรู้ป่ะกูชอบมามันบ่อยนะมึงเขาฟางตบมันสักทีดิตรงนี้เลยเน้นๆที่รักกูไม่ตบกูหรอกกูตบให้ Ayun. Naabot. มึงก็ขยันลุกมาแล้วมึงอยู่ตั้งไกล
Kaya mahaba ang bias ni ano. Pasensya na sa mga maliliit daw ang bias. เฮ้ยมึงล้างตัวแหละเมาเว้ย ทำไมเอ็มวีของเราค่อนข้างหล่อ ไอ้ปันไอ้เชี่ยถ้ากระเป๋ากูเปียกมึงตายแน่กูขอโทษนะแบ๊ะไอ้ปัน Raulo. ปกติของแพงแค่ไหนก็ไม่เห็นฟังจะสนใจเลยนี่แล้วไงทำไมใบนี้ห่วงจังอะ ไม่ต้องมายุ่งเลย ทีตุ๊กตาเน่าภูมิอ่ะฟ้าก็ยังไม่เคยยุ่งเลยนะ ไม่ได้ยุ่งสักหน่อย ก็แค่สงสัยอะว่าทำไมถึงห่วงจังอ๋อหรือว่าแพนเป็นคนซื้อให้ใช่ไหม เอาไว้เล่นไม่เอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้อยู่ที่ราคาหรอก มันอยู่ที่คนซื้อให้ ของก็เลยสำคัญอะ Eh, nakikinig sa likod mo, so paano yan? ยังไงก็บอกรักมันบ้างแล้วกันนะพยายามบอกบ่อยๆหน่อยแต่มันจะน้อยใจเอาสารมัน มันรู้อยู่แล้วนะว่าฟางรักมันอ่ะฟางรักมันที่สุดแหละ ดีจังอะพอใจไหม ไปลำคาญ ไม่รำคาญอะไรเมื่อกี้บอกรักมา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 กอยู่เลย ตัวเปียกเขาบอกเปียก เอาเลย Nasaan yung bag niya? Di ba may bit-bit siya? O nandun lang sa shore? Oo. Naku, ayan na. Boom! Inampas ng bola, kawawa naman. Naku, ayun. Tapos ilulubog sa tubig yan. Nako! Akala ko'y gaganon sa tubig. Yung nakaganon sa gaganon. Oo. มาไม่นั่งข้างเชนเลยปะโอ้ยไม่น่านั่งแรงเลยเจ็บปวด จะจบปี 4แล้วอะกูไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาเที่ยวแบบนี้กันอีกครั้ง โอ้โหไอ้พิมพ์จบแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาเที่ยวกับพวกมึงอีกกี่ครั้ง แต่ที่กูรู้เนี่ย คือบ้านมึงไอ้พิมพ์พวกกู4 คนเนี่ย ไปนอนแน่ๆจ้ะ โอ้โหถามกูสักคำยังกูชวนยัง ไม่ต้องชวนกูก็ไป Lagi namang มี ganon. ความสุขเลยว่ะเนาะเชน เอาจริงด้วยกูโคตรมีความสุขเลยเวลาได้มาเที่ยวกับพวกมึง นี่จะดึงซึ้งอะไรกันเนี่ยไม่จบมหาลัยไม่ได้ตายจากกันซะหน่อยซึ้งนะซึ้งเลยเดี๋ยวก็ร้องไห้หรอกไอพีมเดี๋ยวร้องไห้คนแรกเลยมาเดี๋ยวกูเช็ดน้ำตาให้มึงเลยไม่เอาฉันเป็นเบิกคอยเลยอ่ะ กูดีใจนะที่มีพวกมึงเป็นเพื่อน กูเหมือนกัน กูก็ดีใจเหมือนกัน งั้นกูดีใจด้วย แต่กูไม่ดีว่ะ Nagpangira. Nandun na yung momentum, friend eh. Oo. เฮ้ยมึงดูไอ้พวกนั้นดิเล่นเหมือนเด็กเลยวะ Yung sigaw talaga ni ano. Yung nagsusumamong bata. Yan talaga yung rinig ko eh. นี่เดินตาม Oo. พี่นะหมาไม่กัดเหรอ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีหมาใช่ไหมล่ะ มีสิเอ๊ะไม่มีเหรอโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยทำอะไรของมึงเนี่ยขี่หลังกูทำไม ก็เต้ยเจ็บขา
เจ็บเมื่อไหร่ เจ็บตอนไหน กูเห็นมึงวิ่งเล่นอยู่เลยตะกี้เจ็บได้ไง ก็เมื่อกี้ไม่เจ็บแต่ว่าตอนนี้เจ็บแล้วอะไม่ต้องพูดมากเลย ยอมไม่เต้ยขี่หลังซะดีๆฮึบ โอ้โห นี่เจ็บจริงหรือเปล่าเนี่ยหยอกอะเต้ยแค่อยากกอดพี่คิวเฉย ไอ้ซู ๆไม่บอกดีๆอยากบอกดีๆคนที่เป็นห่วงเหรอมีแฟนคนเดียวรักมากด้วยก็เป็นห่วงอยู่แล้ว โอ้เนอะ ไอ้พูดเยอะจังวะมึงไม่ต่างกันหรอกเอาแตน้ำทะเลหวานเจี๊ยบไปน้ำงะ ไปเถอะพี่คิวเดี๋ยวพี่ดูไปเขาก็แซวเราอยู่นะแซวเราเยอะ กูหนักละไปเร็ว มองตามือ มองมาไปดีกว่านะ Para-paraan din. ตาม Para-paraan din tong mga to eh. เร็วกว่านี้พี่คิวเร็วกว่านี้เอาเร็วกว่านี้เอาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้พี่คิวไม่ไหวแล้วเร็วกว่านี้ ยิ้มอะไรอ่ะ ครับ ชอบชุดนี้อ่ะ ชุดคุมได้ไหม ก็มันถอดง่ายดีนี่ Kung ano man ang ginagawa mo. Nako, yun na. ทำยังไงดีมามุกเอาแล้วไงก็เล่นเอาให้คิดไม่ทันเลยเธอหมดมุกเอาแล้ว Hindi prepare yung family ko dyan. Hindi prepare ang NS team dyan, ah. Pambira to. Pambira tong dalawang to. Oo. Meanwhile,หอมก็บ่อยแล้วไม่เบื่อเลยไงไม่เคยเบื่อเลย ขอบคุณที่รักเต้ยนะ พี่คิวเต็มใจและยินดีครับ sabi na eh, makakailan to eh. Nakakadalawa na po. Iba yung ano kasi, iba yung dito eh. Iba yung kiss sa cheeks eh. Diba? Kaysa yung sa kissing scene talaga. So, nakakadalawa na po. Nakakadalawa na. Oo, ito tayo. หนาวไหมมึงหนาวหรือเปล่า นิดหน่อยอ่ะ งั้นให้กูกอดไหมจะได้หายหนาว นี่คือกอดด้วยเหรอ ขี่โมเรียนหายหนาวเลย Chumachancing ka ba? Or what? ภูมิว่าไงครับภูมิอะไรภูมิอะไร Ano nga, ang kulit. อะไรภูมิว่า You want more? ว่าไง Bakit tinatawag mo si Fum you want more, no? Oo. ไม่ไงล่ะอยากเล่นเฉย Ay.
Kainis. Kala ko, Foom, I want more,เวลาผ่านไปไวดีนะ more! Akala ko yung sasabihin niya, Foom, I want more! Nakakainis. So, tuloy na nga tayo. รู้สึกเหมือนเพิ่งกลับมาจากหัวหินเลยอ่ะพิมกูคิดไปแล้วนะว่าถ้ากลับจากกระบี่เมื่อไหร่อ่ะกูจะลองคุยกับพ่อดู มึงไปกับกูนะ ขอบคุณนะที่คงเป็นเรื่องดีในชีวิตกูอะขอบคุณมึงเหมือนกันที่ให้กูเข้ามาในชีวิตมึง ถึงแม้จะนานสักแค่ไหนแต่เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไปคอยคำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเป็นที่เป็นตลอดมาอาจจะนาน So, pangalawa na rin nila yan. Oo. Ewan ko lang kung tama ha. Oo, parang pangalawa na rin nila for today, for this video. โอ้มาแฟนใครเนี่ยเก่งจังเลย ขอบคุณนะพิมพ์สำหรับทุกอย่างเลย เต้ยอยากฟังพี่คิวร้องเพลงพี่คิวร้องให้เต้ยฟังหน่อยสิ นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะ And indeed, saying thank you in this good story has its deeper meaning. Napakaganda no. Napakaganda nung sinabi kanina lang no. Thank you for being a good story in my life. Kasi ang nangyari, 'di ba, para sa kaalaman natin dito no, is yung alam mo yun, from the very beginning kasi sila 'di ba? Sila yung nakita natin, sila yung mukhang magkaaway, pero sa nakita natin dito, they've shown, even though if it is a slow pace of the story, makikita rin natin kung paano yung alam mo yun, kung paano nga ba nila, alam mo yun, kung paano natin sila nakita na nagkaroon ng greater development sa story na ito. 'Di ba? Even though it is a slow story, for Pim and Foom, it is really worth it. It is really worthy on their story. So by the way, Highway, and ipagpatuloy na natin ang part number 3 ng finale in 3, 2, and 1. Let's play.ทำไมมึงเข้าใจอะไรยากจังวะไอ้แทน พูดอะไรทำไมต้องพูด ไม่เอาโอ้ยอย่ามาน้ำเน่า คิดถึง ก็มึงถามว่าคิดอะไรแล้ว คิดอันนั้นแหละพอใจแล้วใช่ปะ แค่นี้แหละโอ๊ยพวกมึงขำอะไรกันเนี่ย โอ้ยมึงก็ใจดีกับเพื่อนกูหน่อยก็ได้ ไม่ต้องทำมันปากแข็งมันหวานกันมันหน่อย เพื่อนมึงมันเพ้ออ่ะก็กูเพ้อตามมันนี่ไง มึงไม่ต้องพูดเลยนะมันเล่าให้กูฟังหมดแล้วว่าเวลามึงอยู่กัน2 คนน่ะมึงเป็นไง Huli ka. มึงรู้แล้วมึงจะบ่นกูทำไมอ่ะ จุ๊บ เอ้ยพอเลย ของแบบเนี้ยถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่พิเศษดิวะ เอ้า จะไปหาไอ้แทนเหรอ ไปกินข้าว Gutom na แต่ kasi. มึงไม่ไปไง คิดถึงก็ได้โอ้ยไปได้แล้วเร็วๆเลย Gutom na kasi. โอเค ดีแล้ว
แม่กำลังจะถามน้องพิมพ์พอดีเลยเรื่องการสอนศิลปะให้เด็กๆในมูลนิธิแม่จ้ะ ได้ครับยินดีครับ อ้าวมากันแล้วเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีลูก พ่อครับนี่พีมเพื่อนพวกเราครับ ที่บอกว่าจะมาช่วยสอนศิลปะที่มูลนิธิใช่ปะ ใช่ครับ แล้วภูมิล่ะ เรียนปี4แล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง ก็ดีนะครับ แต่ก็งานยุ่งนิดหน่อย แล้วพีมล่ะเป็นไง เรียนศิลปะงานยุ่งเหมือนภูมิเขาไหม ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม แต่เป็นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนครับ ยังไงก็ตั้งใจเรียนกันหน่อยแล้วกันเนาะปีนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จบกันแล้ว ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ พิมพ์ทานข้าวด้วยกันนะคะลูก ครับ Comforting kasi, comforting level na kasi silang dalawa. So, okay lang. 'Di ba? ลองดูชอบไม่ใช่เหรอ ชอบครับขอบคุณครับ ชอบก็กินเยอะๆขอบคุณมากลูกอ่ะทานเลย มา โอ้มาแฟนใครเนี่ยเลยอืม ขอบคุณนะพิมพ์สำหรับทุกอย่างเลย กูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย มึงอะต้องขอบคุณตัวเองมากกว่าที่กล้าเปิดใจ แล้วนี่มึงจะไปสอนวาดรูปที่มูลนิธิใช่ไหม ก็ใช่อ่ะ กูว่านะ เด็กๆต้องชอบมึงแน่นอน มึงไปกับกูไหมล่ะ ไปสอนเขาวาดประวาน มึงร้อง Naalala ko na naman. หยุดภูมิ Ay. What you doing? Uy, pero naalala ko na naman yung whale. I cannot. แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ไป ต่างคนต่างรู้สึก ต่างคนต่างเข้าใจ ไม่รู้ มึง ใคร เนี่ยนะ เริ่มก่อนกัน ใครเริ่มก่อนล่ะ และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยใกล้กัน อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญ จากนี้จะนานเท่านาน นี่จับอย่างนี้ อ่ะ ลองดูสิ กูเล่นจนเจ็บนิ้วหมดแล้วเนี่ยกูเล่นไม่ได้อ่ะ นี่เห็นไหม โอ้ย นิ้วมึงสั้นปะเนี่ย ดิมีอยู่แค่เนี้ย Walang iya tong si cute talaga. เอ้ย มีแววเฮ้ยนี่พวกเราปี4แล้วเหรอวะเนี่ยกูแก่ขนาดนั้นเลย Huwag kang mag-alala, yan din na naging tanong ko nung 4th year ako. เออ Di ba 4th year tapos pandemic, tinanong ko sa sarili ko, tumatanda na ba ako? Oo nga. Kasi, nung nag-4th year ako, madalas ko na hindi ko na after kung tanongin yun, hindi ko na tinatanong yun eh. More of the things that I should do, internships during the time.
Yun, ganun na ganun yung ginagawa ko before eh. So, tuloy tayo. โตแล้วนะเว้ยหัดทำตัวให้มีสมองหน่อย หืม มีคนแรกเลยคิว สวัสดีครับเฮียทีมเจ๊ฝ้าย อ้าวเต้ย พี่คิวทำไมไม่รับโทรศัพท์ เต้ยโทรหาหลายรอบนี่ทำอะไรกันอยู่ กินข้าวหรือยังแล้วนี่พี่คิวว่างหรือเปล่าอ่ะ Ang daming tanong. มีคำถามเลยนะยังไม่ทัน อืม ไม่ทันได้ไงเต้ยพูดชัดทุกคำเลยนะ นี่พี่คิวหูไม่ดีเองหรือเปล่า ไอ้แก่ Oh! Natamaan siya! คิวเดียว โอ้โหมึงรัวมาซะขนาดนี้หูคนนะเว้ยไม่ใช่เครื่องอัดเสียง จะไปฟังทันได้ไงวะ เครื่องอัดเสียง เครื่องอัดเสียงอะไรอ่ะนี่พี่คิวไปซื้อเครื่องอัดเสียงเหรอ Nakainis ako bigla. อ๋อลืมแล้วอะ เอ้า Patay. รอบไปกินข้าวกันไหมไปดิ Kaya pala, hindi wait lang, kaya pala ang dami niyang tanong kasi 'di ba? Kaya pala ang dami niyang tanong. Alam mo na. Oo, 'di ba? Kaya marami siyang tanong kasi kasi nakakalimutan din niya yung mga sasabihin niya all at once eh. Oo, so tuloy tayo. ไปก่อนนะ แฟนมาแล้วทิ้งเพื่อนแล้วนะมึงเฮ้ยมันไส้มันไส้คนนี้แฟนไปแล้วเฮ้ยคิว ยังกูทุบนะ เลยเหรออุ้ย Boom! Op! Kinabahan. Ako yung kinabahan din eh. Oo. นี่เนี่ยก็คิดถึงไง ภาพนี้นี่แม่งมีเรื่องราวเยอะนะ ไงพี่ ไงอะไร กูเดี๋ยวต้องถามมึง2 คน เป็นไงบ้างช่วงนี้ ก็งานเยอะเหมือนเดิม งานเยอะ เข้าใจ ไปหาที่นั่งเถอะ เดี๋ยวกูเอาน้ำไปเสิร์ฟ ครับผม นมปั่นเหมือนเดิมนะ ครับ 2 ที่ That was the place where they started. 'Di ba? Diyan sila nagsimula eh. Diyan sa lugar na yan. Diyan sa Granny Cafe. 'Di ba? Knowing na nagiging reminiscing yung mga moments นมปั่นมา na แล้วจ้า pinakikita sa atin as finale is น approaching. มปั่นหวานเจี๊ยบโอเคตามสบายนะ ครับผม พี่คิ Si ว Frappe. Frappe daw. Frap. พี่คิวไม่ได้ทำนะโอเคไหมใจดีจัด คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ เก่งมาก จะคุยกันผ่านโพดิตเหรอ แล้วถ้ากูไม่เล่นด้วยอ่ะ ถ้าพี่คิวไม่เล่นด้วยเต้ยก็จะงอนเต้ยจะไม่คุยกับพี่คิวแล้วเต้ยก็จะไม่ Ang dami niya na namang sinabi. ก็ได้ Kaloka, ang dami na naman niya sinabi. Oo.
รีบมา Aw. How sweet it was. Ano daw? รอ Ano ต่อ daw? ปอ Do you love me? VRM? Mukhang Pinoy henyo to. Charot lang. Stubborn boy. อะไรของพี่คิวเนี่ย โอ้ Uy, wait lang. Uy, totoo to. Naku-confuse ako bigla. Oo. DYLM meaning, ano yun? DYLM. Oo. Do you love me? Ano yung VRM? Di ba? Hindi. Yung all, ano hindi, wait lang. Kasi, yung DYLM, do you love me? Ay, yung VRM sa chat, hindi. Grabe. Ala, ba't iba yung nahanap ko? Very much? Very much ba yun? Eh di okay. Kung mali man yung interpretation ko dun, bahala na kayo. Oo. Si Boy Taborn. Taborn? Stubborn.ห้ามแกะ ห้ามดู ขอดูหน่อย ไม่ให้ดูไม่ได้ไม่ให้ดู ไอ้เต้ย ไม่ได้พูดพอๆห้ามเรียกไอ้ เต้ย ไม่ น้อง ให้ เต้ ดู ย ขอดูไม่ได้ เราจะรู้ได้ไงว่าเขียนว่าอะไรฮะเต้ย ก็ไม่ต้องหนู กินนมปั่นไป นี่เอาห้ามแกะ อยากดูขอดูหน่อย ยินดีด้วยนะครับ คุณศิลปินคนเก่ง กูดีใจนะเว้ย ที่กูมีพวกมึงเป็นเพื่อนอะ เฮ้ยพวกมึง คือกู As I've said just earlier, the finale is just around the corner. So before we begin the final part, I just want to take a look on what the song lyrics, the part of the song just said, right? That it was said that you're a miraculous story. So it means na talagang alam mo yun, talagang siya din talaga dumating sa hindi inaasahang pagkakataon eh. 'Di ba? Dumating lang siya sa isang espesyal na pagkakataon na hindi niya inaasahan, and parang naging malaking plot twist na lang yung pagdating niya talaga. 'Di ba? So by the way, Highway, ito na lang tayo. Ipagpapatuloy na natin sa pinakakahuli-hulihang bahagi. I'm so excited with this. So let's start. This is the final part. And on the final episode in 3, 2, and 1 sa finale.แทนสองเสานี้ต้องทำให้มันเท่ากันไหมอ่ะหรือว่ามันต้องเอียงเหมือนกันเอียงองศา นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้ยไอ้เต้ย อะไรของมึงเนี่ยกูเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย เอาก็เต้ยก็อยากช่วยไอ้แทนอ่ะ อยู่นิ่งเลยไปไอ้เต้ย มา
ช่วยย่างหมูมา ช่วยเบียร์ย่างหมูนู่น ไปเอามา น้ำแข็งมาแล้วจ้า ไว้ตรงไหน มาจ้า มาจ้า เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ก็มาแล้วจ้า อาหารก็มาแล้วจ้าเนี่ยอาทำเองเลยนะ มา อาหารเลยเหรอ Iba lasing na. ฝีมือป้า ยังไงแต่เมื่อกี้อาเผาหัวในบ้านมาไม่เลยหัวดำปื๋อเลย ขอบคุณครับ ป้อน ไอ้เชื่อเล่าแล้วมึงเนี่ยมันนี่เลย Ano bang ininom niya? Alak ba yun? Talaga naman. เอาพี่เพลงจบแล้วเอาเพลง นี่ขวาบนของนี่แหละเอาเลย รักเธอได้หรือเปล่า Wala pa! รักเธอแท้ยังไงหนูจะสุดท้ายรู้เดี๋ยวให้กูต้อง เดี๋ยวให้กูร้องให้ที่รักของกูฟังจ๋า ไม่ได้เรียนซะหน่อยป้างจ๋าป้างจ๋าป้างครับป้างที่รักป้างถึงทางจะร้องเพลงไม่เก่งแต่ว่าแถมรักป้านะนี่ถ้าร้องไม่เก่งมากูเป็นกูสอนได้มาให้กูตะวันโอ้โหผ่านถ้าไม่ไหวก็พอแล้วเมาเลื้อยตลอดเลยมึงนี่แหมเห็นบ่นตลอด แต่ก็ดูแลตลอด Tama si Matt. Tama si Matt. Mhm. มาพวกมึง คือกู ชอบมันอ่ะ โอ้ยกูนึกว่าเรื่องอะไร Alam na namin. Oo. นี่พวกมึงรู้อยู่แล้วเหรอ นี่แล้วพวกกูไม่รู้ไง มีแต่ไอ้แพนกวินของมึงอะไรที่ไม่รู้อยู่ โง่ Oo. โง่ งั้นแฟนปะ ไม่ Hoy! Uy! Wala makapipigil! Nanlaki yung mata! Laki na mata ni, ni Tim. เฮ้ย โอ้โห พี่คิวอ่ะต้อยอดดูเลยอ่ะ มึงเด็กอยู่ไม่ต้องดูหรอก Grabe. Anong bata pa? Pero nakadalawang halik na dito sa episode na to, ha? กว่าจะลงเอยกันได้ Oo, totoo yun. Ang tagal ng proseso. ขอบคุณมากนะพิมพ์ ที่ให้กูเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ของมึงอะ กูก็ขอบคุณมึงเหมือนกัน ที่เข้ามาในชีวิตกู โอ้ย Oh! Nakadalawa na! Uy! Langya ka! No. Ayun. Okay na. Okay na. For limited time only lang daw yung kiss.
Wait. Ano nangyari? Sorry. Parang bigla naging wild yung isa, no? Hindi ko kinaya si ano. Oo. Hindi ko kinaya si ano, si Chain at saka si Pan.ยินดีด้วยนะครับ คุณศิลปินคนเก่ง ขอบคุณนะ มีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองแล้วอะรู้สึกยังไงบ้าง เหมือนฝันอะ แต่กูก็คิดว่าอยู่แล้วแหละว่ายังไงมันต้องทำตามความฝันตัวเองสำเร็จแน่นอน ขอบคุณนะ ที่เชื่อกูมาเสมอ หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอ่ะ จะมีกูคอยอยู่ข้างเสมอนะไม่ต้องกลัว อ๋อ ห้ามปล่อยมือนะ ไม่มีวันนั้นหรอก เฮ้ยทำอะไรกันน่ะกางแก้วไว้นะอย่าพิมพ์ฮันแน่ Mahuhuli talaga yan eh. กางแก้วเนาะไอคิว กางแก้วแล้วไงวะใช่ไหมเต้ยกางแก้วแล้วไงวะกางแก้วแล้วไงวะ ต่อหน้าต่อตา Okay na yun. แต่เท่าที่ดูจากงานแล้วเนี่ยมึงเก่งใช้ได้แล้วนะเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วป่ะเพราะถ้าไม่ได้มึงกูก็ไม่จบ แต่ว่าทุกรูปของยายพิมพ์นี่เป็นน้ำหมดเลยเนาะมันหมายความว่าอะไรเหรอ จริงๆแล้วรูปพวกเนี้ยมันเป็นความทรงจำของพวกเราหมดเลยนะกูชอบน้ำอะเวลาเห็นมันแล้วกูรู้สึกสบายใจปลอดภัยดี งั้นงานนี้ก็แสดงตัวตนของยายพิมพ์ชัดเจนมากเลยเนาะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัยนี่เหมือนกับพี่คิว Ayun na. อันตรายสุดๆไปเลย Patay. Ay, grabe. ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอ Kalokohan talaga nitong si ano. ไม่ต้องมีอะไรมาพามหรือมาตาม พวกมึง กูดีใจนะเว้ยที่กูมีพวกมึงเป็นเพื่อนอะ ไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้ รักพวกมึงนะเว้ยมาก่อนได้ดิวะเร็ว มาก่อนกันมาก่อน Nasaan si Matt? I'm looking for Matt. Oo. Baka hindi ko lang siya nakikita dyan sa part na yan. รักพวกมึงนะเว้ย รักเหมือนกันเว้ย รักมากกว่านะเว้ย เรามาฉลองให้ยายพิมพ์กันหน่อยไหมอุตส่าห์ได้เอารูปขึ้นกันแล้วนะยายพิมพ์เต้ยขอดอกไม้หน่อย ทำไมอ่ะ นี่ เอาไปทำไม เดี๋ยวเต้ยถือให้มานี่เร็ว มาเลยอะไรไอ้ทีมมาทำไรอยู่นี่ระวัง ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย หนึ่ง 1 2 3 เฮ้ยเรายังมีเราอยู่ในแต่ละวันขอ
ยืนเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวันไว้ Mga ilang ganyan ba yan? From a friend to friends, let me cherish every moment with you, all in it. I'm happy to you. And that's how it ended, the story. Oh, behind the scenes. Natatawa. Take 4. Take 5 na. Take 5. ยังไอ้สัสเรือไปยังไม่ได้เลยนะ กูรู้แค่ว่ากูรักมึงอะ Yes. ช่วยด้วย ตอนนี้สบายมากพี่คิวนี่คนกินอะไรคนกิน นี่เร็ว Basta talaga si Towie at saka si Matt ang magkakasama talaga sa isang scene para tayong mga para talaga silang well kasi nga mag best friend sila 'di ba sa story na ito dito sa entire series. Oo. พูดนั้นได้ยังไงเนี่ยพูดนั้นอ่ะ ไอ้บีมมึงกินอะไรลงไปวะ ป้อนกันเข้าไป โอ้ยโอ้โหเต้ยไก่แชร์เราเต้ย Totoo nga. Ala, sino? Ito yung behind the scenes ng ito pala yung sa episode na to. ที่รักพอแล้ว จ่ายค่าบ้านอามาเลยนะ กลับบ้านแล้ว Rental fee. โอ้โห ชื่นใจจัง อะไรของแม่งวะ 2, 4, 5, 6, 7. Take 8. Aray! 8 takes. ไม่ต้องขอบคุณมันของเล่น Sirang-sira na. ตอนหาของเขายิ้มโอเคครับไอ้สัตว์เลยมั้งนอนดูชิบหาย16/1/1 Ang hindi namin makita gawa nung ad. Ay, wala pa tayong aabangan na manggagaling sa araw ng Wednesday, no? Dun sa GMMTV lineup nila. Oo, pero grabe, no? This has been truly, 'di ba, the entire series that we've just seen. This is just the finale. Even though it is already the finale, the memories from this series, 'di ba, will always remember that that there are always tuloy. Kulang pa rin sa letter yung always ko. There's always, 'di ba, a friend or friends. There's always friends within within your circle talaga. And you have to
you have to, alam mo yon, you have to care, you must have a care to them, para sa kanila, di ba? And also, let's always choose to love for a friend, to friends, I mean. 'Di ba? Kasi yun ang significance talaga ng isang kaibigan eh. Kung hindi mo mamahalin ng kaibigan mo, anyari, 'di ba? So yun na nga ho mga kaibigan, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Ako po si Nathaniel Subida at bago natin tapusin ito, ang We Are series sa NS Reaction ay nagtatapos na. Ito po ang Nathaniel Subida, dito lang yan. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Sasala pa ako eh. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Dito lang yan sa series. Dito lang yan sa NS Premier Reaction. Sige, kaya ko pa to. Oo. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!